말씀드립니다. ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาที่นี่ในวันนี้เพื่อร่วมฉลองการก่อสาขาสถาบันการศึกษานานาชาติพัทยาของมหาวิทยาลัยมอผมขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อทุกท่านที่เดินทางมาไกลเพื่อเข้ามาร่วมงานในวันนี้ 특별히 따뜻한 협력과 지원으로 오늘의 개원을 가능하게 해주신 파타야 시장님, 그리고 시청 관계자님들, 그리고 파타야 군원의 장소를 제공해 주시고 그동안 리모델링을 위해서 수고해 주시고 보건대학을 위해서 헌신하시는 소원실 이제 군원장님, 그리고 공간 리모델링을 위해서 새로운 배움의 터전을 마련할 수 있도록 이 리모델링 전액을 지원해 주신 유영환 이사장님께 깊은 감사의 말씀을 드립니다. โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมขอบคุณอย่างลึกซึ้งต่อนายกเทศมนตรีเมืองพัทยาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ทำให้การก่อสาขานี้เป็นไปด้วยความร่วมมือและการสนับสนุนอย่างอบอุ่นและการชิงโชว์ที่ถูกจัดเตรียมสถานที่สำหรับสาขาพัทยาและการทำงานร่วมกันและผู้กรรมการส่วนบันเทิงที่ได้สร้างสถานที่แห่งการเรียนรู้ใหม่ทางการปรับปรุงพื้นที่ครับ 우리 보건대학교는 진리, 사랑, 봉사라는 전략이념 아래 세상을 넓게 바라보며 그동안 인재를 키워왔습니다. 오늘 이 자리는 단순히 한 교육기관의 군원이라는 의미를 넘어서서 태국과 한국과 태국 두 나라가 마음을 열고 함께 미래를 만들어가는 소중한 첫 걸음이라고 생각합니다. มหาวิทยาลัยมวลมองไกลและกว้างขวางแล้วได้เลี้ยงบุคคลที่มีความสามารถสูงภายใต้ปรัชญาในการก่อตั้งสถาบันการศึกษาที่ว่าความจริงความรักและการบริการสถานที่นี้ในวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเปิดสาขาสถาบันการศึกษาเท่านั้นแต่ยังเป็นเป้าแรกที่ทั้งสองประเทศปลอดใจและสร้างอนาคตร่วมกัน 이곳 파타야 국제교육원 분원은 한국어 교육뿐만 아니라 문화와 마음이 오고 가는 교류의 장이 될 것이라고 확신합니다. 태국 청년들이 한국의 문화와 학문을 배우며 세계를 향한 꿈을 키우고 우리 보건대학교 학생들과 교수들도 이곳에서 새로운 우정과 지혜를 쌓게 될 것입니다. นอกจากสาขาสถาบันการศึกษานานาชาติพัทยาจะเป็นสถานที่การสอนภาษาเกาหลีที่แห่งนี้ยังจะเป็นสถานที่สำหรับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและจิตใจอีกด้วยเยาวชนไทยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและวิชาการของเกาหลีและพัฒนาความฝันในการก้าวไปสู่ระดับโลกนักศึกษาและอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมอจะสร้างมิตรภาพใหม่และสั่งสติปัญญาในที่เช่นกัน 교육은 미래를 밝히는 등불입니다. 오늘 이곳에 켜진 작은 등불 하나가 앞으로 수많은 젊은이들의 삶을 비추는 큰 빛으로 발전하기를 소망합니다. 아울러 이 자리를 통해서 태국과 한국, 아시아와 세계가 더 깊이 연결되고 함께 성장하는 따뜻한 동행의 길이 이어지기를 희망합니다. การศึกษาคือแสงสว่างที่ส่องทางสู่อนาคตผมหวังว่าแสงสว่างแรกๆในวันนี้จะกลายเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่จะสว่างให้กับชีวิตของเยาวชนไทยจำนวนมากในอนาคตผมยังหวังอีกด้วยว่าผ่านสถานที่แห่งนี้ประเทศไทยประเทศเกาหลีและเอเชียจะเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งและการเดินทางที่อบอุ่นและเติบโตนี้จะยังคงดำเนินต่อไป 마지막으로 우리 보건대학교는 앞으로도 지식과 사랑을 품은 세계 시민을 기다리며 글로벌 교육의 새로운 지평을 열어가도록 하겠습니다. 오늘 현판 시기 양국 간의 우정과 협력의 아름다운 이적표가 되기를 바랍니다. 파타야 국제교육원의 무궁한 발전과 우리 함께 참여한 모든 목사님들 건강과 행복을 위해서 기도하겠습니다.